ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระแต่คุณที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาทั้งชีวิตหนังสือเล่มนี้ครับคือคู่มือที่จะทำให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบความสำเร็จผ่านกฎทั้ง3ข้อหากคุณนำกฎนี้ไปใช้กับชีวิตคุณจะมีพื้นฐานชีวิตที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นแน่นอนครับเราทุกคนต้องการที่จะประสบความสำเร็จเราทุกคนต้องการที่จะพัฒนาตัวเองแต่บางทีเราอาจจะยังขาดตัวชี้แนะหรือคู่มือที่จะเป็นจุดเริ่มต้นว่าเราควรจะเริ่มจากอะไรหนังสือเล่มนี้จะมีคำตอบนั้นซ่อนอยู่เรามาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้ครับแด่คนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมาตลอดชีวิตหนังสือเล่มนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับคุณผู้ฟังแต่พอผมมีโอกาสได้เปิดอ่านแว็บแรกที่เข้ามาเลยก็คือมันควรค่ามากที่จะนำมาสรุปให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านครับหนังสือเล่มนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองเป็นหลักเรามาถามกันแบบนี้ก่อนครับมีคุณผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าอยากจะออกจากชีวิตเดิมๆอยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองฝันแต่พอรู้ว่าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตคุณเกิดความกลัวและคุณก็ผัดผ่อนไม่ลงมือทำหากใครรู้สึกแบบนั้นยกมือขึ้นครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วมนุษย์ทุกคนต่างรู้สึกไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแต่แน่นอนครับความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตล้วนจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านบางอย่างต้องมีการลงมือทำสิ่งใหม่ๆบางอย่างมันถึงจะเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆผมจะมาเริ่มที่บทนำหนังสือเล่มนี้ก่อนครับเพราะว่ามันน่าจะสะท้อนตัวตนของเราได้ค่อนข้างชัดเจนอยากมีความสามารถมากกว่านี้อยากจะเปลี่ยนนิสัยแย่ๆอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีชีวิตที่ดีกว่านี้แน่นอนครับเราทุกคนอยากที่จะได้อะไรแบบนั้นมาโลกนี้เรามีคนมากมายที่ปรารถนาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนแปลงตัวเองผมเชื่อว่าทุกท่านไม่ได้ฟังหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มแรกกันแน่นอนเราจะเห็นคู่มือเต็มไปหมดเลยทั้งหนังสือธุรกิจหนังสือ How to บทความสูตรลัดในอินเทอร์เน็ตเคล็ดลับอะไรต่างๆนานาคำถามก็คือขนาดในโลกออนไลน์นะครับหรือในโลกออฟไลน์มีคู่มือให้เราเยอะขนาดนั้นแต่ทำไมการที่จะประสบความสำเร็จถึงเกิดขึ้นกับคนจำนวนเพียงหยิบมือเท่านั้นผมว่าอันนี้แหละครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเขาจึงบอกว่าสมองคนเราเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกลียดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเดิมทีสมองมนุษย์จะมีข้อขัดแย้งเสมอเวลาคุณต้องการเปลี่ยนแปลงดังนั้นครับคุณผู้ฟังไม่ใช่เรื่องแปลกครับถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นแล้วไอ้เจ้าสมองก้อนเล็กๆของคุณมันก็บอกว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้เหรออย่างนายเนี่ยนะมันจะทำได้หรือเปล่ามันจะเกิดเสียงแบบนั้นมาซึ่งเป็นเรื่องปกติครับขอให้เข้าใจแบบนี้ไว้ก่อน ผมว่าอันนี้เป็นต้นเหตุครับร่างกายและสมองมีคุณลักษณะหนึ่งที่ชื่อว่า homeostasis ครับซึ่งภาวะนี้คือการที่สมองพยายามรักษาสมดุลของมันไว้ถ้าผมพูดคำนี้คุณผู้ฟังจะเข้าใจคำว่านิสัยครับทำไมคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆแต่สุดท้ายคุณมักจะกลับมาทำอะไรเดิมๆอยู่เสมอเพราะเจ้าตัวนี้ครับ homeostasis ของสมองชอบอะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆเพราะมันไม่ต้องใช้พลังงานเยอะไม่ต้อง generate หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมันง่ายใช่ไหมครับซึ่งสมองชอบครับเพราะมันต้องรักษาพลังงานของมันอยู่ตลอดเวลานี่คือเหตุผลที่1เหตุผลข้อที่2แค่ความพยายามและความอดทนไม่ได้ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงครับเพราะอะไร มันเป็นเรื่องธรรมดาที่คุณไม่อาจใช้เพียงแค่ความพยายามหรือความอดทนเพื่อก้าวข้ามความทุกข์ทรมานในชีวิตได้ยกตัวอย่างนะครับสมมุติคุณผู้ฟังอยากจะมีสุขภาพอยากมีหุ่นที่ดีคุณก็จะต้องมีการไดเอทหรือการควบคุมปริมาณอาหารใช่ไหมครับหากคุณเป็นคนที่รู้สึกทรมานมากในการทำไดเอทที่คุณตั้งโปรแกรมเอาไว้ไม่ว่าคุณจะอดทนหรือมีความพยายามขนาดไหนอีกไม่นานคุณก็จะล้มเลิกครับในขณะที่อีกคนหนึ่งนะครับรู้สึกสนุก กับการไดเอทของตัวเองรู้สึกสนุกกับการได้ดูแลสุขภาพออกกำลังกายดูแลอาหารคำถามก็คือ2ประเภทคนนะครับคนทั้ง2ประเภทนี้ใครมีโอกาสที่จะอยู่กับนิสัยนั้นได้ยั่งยืนมากกว่ากันแน่นอนก็จะต้องเป็นคนที่สนุกกับการไดเอทของตัวเองใช่ไหมครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่2ครับว่าทำไมการฝืนหรือการอดทนมุทะลุทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำหรือไม่สนุกไปเรื่อยๆบางทีมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยที่ดีแล้วคุณรู้สึกสนุกกับการกระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยคุณจะยึดติดอยู่กับนิสัยนั้นได้นานมากขึ้นผมจึงได้ข้อสรุปหนึ่งหากนิสัยดีๆหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณเห็นแล้วรู้ว่าคุณไม่สามารถทำไปได้ตลอดชีวิตคิดดีๆครับ
อย่างการลงทุนการออมเงินหากการลงทุนนั้นคุณรู้แน่ๆว่าการลงทุนนี้จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยในอนาคตแต่ทุกๆวันที่คุณลงทุนคุณจะต้องนอนไม่หลับคุณจะต้องเจอการผันผวนคุณจะต้องเจอสภาวะจิตตกเพราะมันผันผวนมากถามว่ามันคุ้มไหมครับแน่นอนมันก็ไม่คุ้มครับแต่ถ้าเป็นการลงทุนที่ค่อยๆลงทุนอย่างสม่ำเสมอคุณสามารถนอนหลับได้เต็มอิ่มในทุกๆคืนแบบที่สองคุณก็จะยึดติดอยู่กับนิสัยนั้นได้มากกว่านั่นเองดังนั้นข้อสรุปนะครับหากการเปลี่ยนแปลงอะไรที่คุณทำไม่ได้ตลอดชีวิตลองทำให้คุณรู้สึกสนุกไปกับมันแล้วเดี๋ยวคุณจะทำได้เรื่อยๆเองและหนังสือเล่มนี้แหละครับจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงให้คุณรู้สึกสนุกไปกับการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยเรามาเข้าเนื้อหาหลักของหนังสือเล่มนี้กันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับผมว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อ่านแล้วสนุกมากเลยมีทั้ง how to มีทั้งขั้นตอนที่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ทีนี้ผมจะมาเริ่มที่ส่วนที่1นะครับการจะเป็นคนที่อยากเป็นมันจะมีอยู่3กฎครับก่อนอื่นเลยเวลาคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้ยึดติดอยู่กับกฎทั้ง3ข้อนี้กฎข้อที่1ไม่ต้องใช้สมองกฎข้อที่2ไม่ต้องหาข้ออ้างและกฎข้อที่3ไม่ต้องมีความหวังอะไรทั้งนั้นลงมือทำไปเลยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกฎทีละข้อนะครับกฎข้อที่1ครับไม่ต้องใช้สมองครับคุณผู้ฟังเคยไหมครับพอรู้สึกว่าอยากทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่พอคิดโน่นคิดนี่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ทำยกตัวอย่างเช่นอยากจะอ่านหนังสือคุณรู้แล้วคุณต้องอ่านหนังสือแต่เปิดโทรศัพท์ไปคุณปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับโลกโซเชียลมีเดียคุณคิดเรื่องนั้นคุณคิดเรื่องนี้สุดท้ายเป็นยังไงครับไม่ได้อ่านใช่ไหมครับรู้ตัวอีกทีก็จะได้เวลาเข้านอนอยู่แล้วหรือจะออกไปออกกำลังกายคุณรู้ว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะดูแลสุขภาพแต่คิดไปคิดมาปล่อยให้ตัวเองคิดอยู่อย่างนั้นสุดท้ายพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้เห็นอะไรไหมครับนี่คือกฎข้อที่1ครับ5 วินาทีแล้วก็ลงมือทำเลยบางทีไม่ต้องใช้สมองคิดเพราะบางทีครับคุณจะไม่มีทางรู้สึกพร้อมเลยจนกว่าคุณจะเริ่มต้นลงมือทำแต่ถ้าคุณปล่อยให้ตัวเองนั่งคิดอยู่อย่างนั้นทั้งที่จริงๆคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องเริ่มต้นทำอะไรก็ไม่ต่างจากการที่คุณปล่อยให้สมองมาบอกคุณว่าจะดีเหรอขี้เกียจไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปทำอะไรที่มันสนุกดีกว่าไปทำอะไรที่มันสบายดีกว่าสมองจะป้อนข้อมูลเหล่านี้คุณไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะแพ้นั่นเองหนังสือเล่มนี้นะครับผมยังไม่ได้บอกชื่อผู้เขียนนะครับคุณไดโกะเขาบอกว่าบรรดาผู้ก่อตั้งบริษัทหรือนักบริหารที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับมักจะเป็นพวกไปตายเอาดาบหน้าครับผมว่าอันนี้เป็นความจริงผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเวลาผมเริ่มต้นทำอะไรบางทีผมก็ไม่ได้มีแผนที่ชัดเจนขนาดนั้นครับแต่พอลงมือทำล้มสักที2ทีแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าจะต้องวางแผนอะไรผมว่าอันนี้เป็นอีกนิสัยหนึ่งของผู้ประกอบการที่อยากจะเริ่มต้นสร้างความสำเร็จให้ตัวเองบางครั้งคุณต้องเริ่มต้นลงมือทำก่อนแล้วค่อยเตรียมตัวหรือไม่ก็ทำไปเตรียมตัวไปล้มเหลวไปเตรียมตัวไปคนประเภทที่ไม่ค่อยพบเห็นคือคนที่ประสบความสำเร็จจากการเตรียมพร้อมอย่างดีแล้วค่อยลงมือทำพูดง่ายๆนะครับหากคุณเป็นคนที่หากจะทำอะไรจะต้องเตรียมพร้อมให้มันเพอร์เฟกต์ไปทุกอย่างมันจะเป็นอะไรที่ยากมากในการที่คุณจะเริ่มต้นสร้างความสำเร็จเพราะคุณจะเริ่มเกิดความกลัวนั่นเองดังนั้นไม่ว่าจะตั้งบริษัทหรือย้ายงานคนทั่วไปมักมองว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วลงมือทำแต่เขาแย้งมาแบบนี้เลยครับการคิดว่าต้องเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมก่อนเริ่มลงมือทำมันอันตรายเพราะมันแปลได้อีกทางหนึ่งว่าถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็จะไม่เริ่มและจริงๆแล้วไม่มีทางที่เราจะพร้อมถึง 100% ใช่ไหมครับกับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองแล้วหวังว่าจะสามารถให้คุณผู้ฟังมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆในชีวิตได้ในตอนนี้ผมได้บริหารช่อง The Library Podcast ใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะมีอุปกรณ์ถ้าคุณผู้ฟังอยู่ในห้องอัดนะครับจะมีไฟมีคอมมีกล้องวางอยู่พร้อมถ่ายเลยแต่ย้อนกลับไปในวันแรกนะครับวันแรกเลยผมมีแค่หูฟังกับโทรศัพท์1 เครื่องใช่ครับมีแค่นั้นครับมีสายชาร์จแบตด้วยก็ได้คือในตอนแรกเริ่มนะครับผมไม่ได้มีอะไรพร้อมเลยผมเตรียมตัวน้อยมากและหนังสือเล่มนี้ก็ได้ย้ำถึงข้อนี้ครับคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เมื่อคุณเตรียมตัวให้น้อยที่สุดพูดได้อย่างนะครับคุณไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยลงมือทำแต่คุณทำไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยพัฒนาผลงานของตัวเองไปเรื่อยๆผมใช้สูตรนี้ครับในตอนที่ผมทำช่องพอดแคสต์นะครับบางครั้งรู้สึกว่าเสียงไม่ดีลองซื้อไมค์เพิ่มรู้สึกว่าอยากเปิดกล้องลองทำการบ้านเรื่องกล้องดูคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับถ้าผมต้องการให้ทุกอย่างพร้อมแบบวันนี้ตั้งแต่วันแรกเลย
ทุกท่านจะไม่มีทางได้เห็นช่อง The Library จนถึงทุกวันนี้แน่ๆผมน่าจะล้มเลิกไปแล้วเพราะมันซับซ้อนมากครับหากต้องทำทุกอย่างในวันเดียวให้จบดังนั้นครับหากต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้เริ่มต้นจากการเตรียมตัวที่น้อยที่สุดลองเริ่มต้นลงมือทำจากจุดเล็กๆแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นคุณจะรู้สึกอยากต่อยอดผลงานหรือการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยตัวเองครับนี่คือกฎข้อที่หนึ่งต่อไปครับกฎข้อที่สองไม่ต้องหาข้ออ้างใดๆมันจะไม่ได้เหมือนกับข้อที่แล้วซะทีเดียวครับเขาบอกว่าคุณจะยังมีข้ออ้างให้กับตัวเองเสมอโดยเฉพาะถ้าคุณเกิดความรู้สึกลังเลสงสัยในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆแม้แต่บาดแผลทางใจก็สามารถกลายมาเป็นความลังเลสงสัยในตัวเองได้ยกตัวอย่างเช่นคุณผู้ฟังอยากประสบความสำเร็จด้วยการร่ำรวยทำงานมีความมั่งคั่งในชีวิตคุณก็เลยซื้อหนังสือเริ่มพัฒนาตัวเองแต่สำหรับบางคนซึ่งมีจริงๆนะครับทุกๆครั้งที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งเสียงในหัวของเขาจะกลับมาบอกเขาว่าเอ้ยเราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวร่ำรวยเราไม่ได้มีต้นทุนขนาดนั้นอยู่กับความเป็นจริงหน่อยสิมันจะมีเสียงประมาณนี้ครับสำหรับคนบางคนซึ่งมันก็จะมีไม่เท่ากันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนถูกเลี้ยงดูมาอย่างไรบางคนอาจจะถูกสร้างขึ้นมาด้วยแผลใจก็ได้ครับแต่จริงๆแล้วข้ออ้างทั้งหมดไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ความเชื่อเหล่านั้นมันถูกต้องทั้งหมดเลยครับเขาได้บอกถึงราชาอุตสาหกรรมท่านหนึ่งครับแอนดรูว์คาร์เนกีครับเขาบอกว่าสมมติว่าคุณอยากร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่ถ้ามัวแต่หาข้ออ้างเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีการศึกษาสูงขนาดนั้นคุณไม่มีเงินทุนไม่ใช่คนเก่งเรื่องงานเมื่อไม่มีเหตุผลที่ต้องทำคุณก็ไม่ลงมือทำสักทีแล้วทีนี้ความสำเร็จก็อย่าได้พูดถึงแต่อย่างใดแต่ถ้าคุณใช้ทฤษฎีเป้าหมายครับตั้งเป้าหมายก่อนแล้วก็ลองร่างแผนคร่าวๆออกมาว่าคุณต้องเริ่มจากจุดที่เล็กที่สุดอย่างไรบ้างคุณจะใช้สิ่งที่มีทำให้บรรลุเป้าหมายโดยไม่สนทั้งอดีตและปัจจุบันเมื่อเป็นแบบนั้นคุณจะเริ่มคิดหาวิธีต่างๆครับบางทีคุณอาจจะเปลี่ยนอุปสรรคในวัยเด็กหรืออุปสรรคที่คุณเคยเจอในอดีตมาเป็นประโยชน์ได้เช่นยิ่งคุณจนคุณก็ยิ่งกระหายคุณก็จะแพ้ไม่เป็นบางคนเกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่งทำให้เขาขาดความหิวกระหายเขาไม่พยายามหรือบางทีความจนอาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนก็ได้หรือการขาดการศึกษาแล้วอย่างไรสิ่งนี้ทำให้คุณกระหายในความอยากรู้คุณเริ่มซื้อหนังสือมาอ่านด้วยตัวเองเมื่อวันหนึ่งคุณมีการศึกษาคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากที่คุณสร้างสติปัญญาขึ้นมาด้วยตัวเองเห็นไหมครับอุปสรรคในอดีตมันสามารถกลายมาเป็นความภาคภูมิใจของคุณในอนาคตได้อยู่ที่ว่าคุณเลือกอะไรเลือกที่จะใช้ข้ออ้างหรือเลือกที่จะใช้เป็นแรงผลักดันในการลงมือกระทำในภายหลังอยู่ที่คุณเลือกเลยครับนี่คือกฎข้อที่2ต่อไปครับผมจะพูดถึงกฎข้อที่3ไม่ต้องมีความหวังครับคืออะไรเขาบอกว่าการได้ลงมือทำคือความหวังในตัวมันเองทุกๆครั้งที่คุณลงมือทำไม่ใช่ทุกครั้งที่คุณจะประสบความสำเร็จครับเท่านั้นเลยครับบางทีเวลาคุณเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วคุณรู้สึกกลัวว่าคุณจะเจออุปสรรคคำตอบจริงๆก็คือคุณเจอแน่ๆครับแต่แล้วอย่างไรต่อสมมุติว่าคุณผู้ฟังต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงบางอย่างถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็ได้กำไรแต่ถ้าคุณล้มเหลวคุณก็แค่ทำผิดพลาดแล้วก็สูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปแต่แล้วยังไงต่อขอให้ลงมือทำครับหากการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่คุณเชื่อว่าถ้ามันเกิดขึ้นมันคุ้มค่าหรือถ้าการล้มเหลวนั้นมันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้คุณล้มละลายหรือเกิดหายนะในชีวิตลงมือทำครับลงมือทำก่อนแล้วเดี๋ยวจากนั้นคุณจะมองเห็นโอกาสไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วทุกๆการลงมือทำล้วนเป็นการเติบโตและเป็นความหวังในตัวมันเองพอผมอ่านมาถึงตรงนี้ทำให้ผมแปลได้อีกอย่างครับความหวังในที่นี้อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจก็ได้บางทีเราอาจจะต้องมีแรงบันดาลใจก่อนถึงจะลงมือทำแต่จริงๆแล้วมันอาจจะสลับขั้วสมการก็ได้ครับคุณต้องลงมือทำก่อนคุณถึงจะอยากทำต่อเคยไหมครับพอได้เริ่มต้นลงมือทำงานสัก5นาทีคุณก็เข้าสู่สภาวะลื่นไหลซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจดจ่อแล้วคุณก็รู้สึกสนุกดังนั้นหากอธิบายตามนี้ยิ่งคุณกำลังเผชิญกับสภาพที่สิ้นหวังหรือทรมานใจก็ต้องยิ่งลงมือทำนั่นแหละครับต้องยิ่งลงมือเปลี่ยนแปลงเลยแล้วความรู้สึกในแง่ลบมันก็จะหายไปนี่คือกฎทั้ง3ข้อนะครับข้อที่1ไม่ต้องใช้สมองอย่าให้สมองมาบอกว่าคุณทำไม่ได้หรืออย่าปล่อยให้ความขี้เกียจของสมองมาบั่นทอนกำลังใจของคุณข้อที่2ไม่ต้องหาข้ออ้างไม่ว่าคุณจะมีความลังเลสงสัยหรือปมอะไรในชีวิตใช้มันเป็นแรงผลักดันได้ครับอย่าปล่อยให้มันเป็นอุปสรรคเพราะยิ่งคุณอยู่ต่ำเท่าไหร่คุณยิ่งดีดตัวได้ขึ้นมาสูงมากขึ้นเท่านั้นข้อที่
ไม่ต้องมีความหวังหรือไม่ต้องรอแรงบันดาลใจเพราะสิ่งเหล่านี้ต่อให้มันมาเดี๋ยวมันก็ไปแต่วินัยการเริ่มต้นลงมือทำก่อนแล้วความหวังมันเกิดนั่นต่างหากครับเป็นสมการที่คุณควรเอามาใช้กับชีวิตนี่เป็นส่วนที่1ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังนะครับทีนี้เป็นส่วนที่2ผมว่าเป็นส่วนที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเพราะเป็นคู่มือที่ทำให้คุณเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่ขั้นที่1 2ไปจนถึง100ครับสวิตช์ทั้ง7ที่จะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่เมื่อคุณเปิดสวิตช์ทั้ง7นี้ได้ครับทุกอย่างในชีวิตจะไม่เหมือนเดิมเลยคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นตรงนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองลิสต์มาว่าทั้ง7ข้อนี้เต็ม10คุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ข้อที่1การใช้เวลาข้อที่2คำพูดหรือความเชื่อที่คุณมีต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น3ความสัมพันธ์รอบตัว4สิ่งของครับคุณเป็นคนที่ไล่ล่าตามสิ่งของอยู่ตลอดเวลาเลยหรือเปล่าหรือคุณอยากจะมีชีวิตที่เรียบง่ายแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณโดนโลกวัตถุนิยมครอบงำอยู่5สภาพแวดล้อมรอบตัวที่อยู่อาศัยของคุณทำให้คุณสบายใจทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยหรือเปล่า6รูปลักษณ์ภายนอกทุกๆครั้งที่คุณส่องกระจกหรือทุกๆครั้งที่คุณได้ถ่ายรูปออกมาคุณรู้สึกพึงพอใจกับคนคนนั้นหรือเปล่าคนนั้นคือตัวคุณเองและข้อที่7อาหารที่คุณกินครับนี่คือ1ถึง7ข้อผมอยากให้คุณผู้ฟังให้คะแนนตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวแต่ละข้อนะครับผมจะบอกว่าต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนถึงจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จหรือคุณมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแรกที่เราจะมาพูดถึงครับคือทรัพยากรที่ไม่ว่าคุณจะเก่งขนาดไหนคุณก็ไม่สามารถหาเพิ่มได้ในชีวิตของคุณเองเวลาครับเวลาการใช้เวลาจะเป็นตัวกำหนดว่าอนาคตของคุณจะเป็นอนาคตที่คุณปรารถนาหรือไม่การใช้เวลาที่ถูกต้องคือการใช้เวลาในการทำสิ่งที่คุณทำแล้วมันเก่งขึ้นคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นตรงกันข้ามหากคุณใช้เวลาไปในแต่ละวันไปกับการฟุ่มเฟือยไม่ได้พัฒนาตัวเองแถมอาจจะทำลายสุขภาพตัวเองโดยไม่รู้ตัวด้วยนั่นแหละครับอนาคตของคุณแนวโน้มก็จะถูกลดทอนความสำเร็จลงไปโดยไม่รู้ตัวดังนั้นสิ่งที่ควรทำก่อนก็คือมาเลือกกันครับมาเลือกพฤติกรรมที่ต้องทำทุกวันของตัวเองก่อนลองเขียนออกมาก็ได้ครับผมจะยกตัวอย่างการเขียนไดอารี่ของผมนะครับเพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจง่ายในช่วงเช้ามีอะไรที่คุณจะทำบ้างตื่นนอนกี่โมงออกกำลังกายตอนเช้าหรือเปล่าออกจากบ้านกี่โมงเมื่อคุณไปถึงที่ทำงานครับงานแรกที่คุณทำและผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะเป็นโซนที่ทำอะไรแล้วมันโฟลว์มากงานนั้นคืออะไรคุณทำงานที่สำคัญหรือคุณแค่เช็คอีเมลที่มันไม่ได้สำคัญสำหรับงานของคุณแล้วพอทำงานเสร็จหลังจากนั้นมีอะไรบ้างมีประชุมมีงานสำคัญตรงไหนบ้างในช่วงเช้าผมอยากให้อัดงานที่สำคัญเข้าไปในช่วงบ่าย 13:00 มีกิจวัตรอะไรที่คุณต้องทำให้เสร็จผมอยากให้ลิสต์ออกมาคร่าวๆครับไม่ต้องลึกเลยอย่างเช่นนะครับผมตอนเช้าก็จะมีตื่นตี 5ตรงไปวิ่งเสร็จกลับมางานในวันนั้นก็มีการอัดพอดแคสต์เตรียมสคริปต์บริหารคนช่วงเช้าจะมีเท่านั้นเลยครับมันไม่ได้ลึกไม่ได้อะไรเลยครับเพียงแค่ว่างานในช่วงนั้นจะเป็นงานที่สำคัญเพราะมันเป็นโซนสีเขียวหรือเป็นโซนที่ผมทำอะไรได้ดีที่สุดแต่ส่วนที่สำคัญก็คือขอให้เตรียมตัวให้พร้อมครับว่าเช้าวันต่อไปที่คุณตื่นมาขอให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างทริคที่ผมใช้แล้วก็คิดว่ามันจะแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ก็คือลองทำเป็นรายสัปดาห์ครับทำ to do list เป็นรายสัปดาห์วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์มีงานอะไรที่สำคัญบ้างลองเริ่มต้นใช้เวลาใน1วันวันใดวันหนึ่งวางแผนเป็นสัปดาห์ครับแล้วคุณจะเห็นภาพกว้างกับการใช้เวลาของคุณมากขึ้นกับข้อที่2ครับสำหรับการใช้เวลาการตื่นเช้าครับข้อนี้เรามักจะพูดกันบ่อยผมจะ disclaimer ก่อนว่าสำหรับคนที่มีช่วงชีวิตปกตินะครับทำงาน9โมงถึง5โมงเย็นหรือ6โมงเย็นเขาบอกว่าสมมุติว่าคุณตื่นเช้าตอน7โมงแล้วต้องไปทำงานก่อน9โมงลองเปลี่ยนดูครับลองเปลี่ยนเป็นตื่นมาตอนตี 5เพราะครับช่วงเวลาเช้าจะเป็นช่วงเวลาทองที่สงบคุณมีความคิดสร้างสรรค์คุณไม่ได้เจอความคิดด้านมืดเข้ามาครอบงำมากเท่าไหร่คุณจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอีก2ชั่วโมงและเป็น2ชั่วโมงที่ไม่ธรรมดาครับเขากล่าวกันว่า2ชั่วโมงแรกตั้งแต่ตื่นนอนเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้ดีที่สุดครับบรรดานักบริหารหรือผู้นำที่มีชื่อเสียงก้องโลกล้วนตื่นเช้ากันแล้วก็มาออกกำลังกายมาทำสิ่งที่มีความหมายมาคิดมาอ่านหนังสือเขาจะทำอะไรที่มันคล้ายๆกันครับในช่วงเช้า
ซึ่งเขาบอกว่าก็อาจจะมีบางคนนะครับที่หัวแล่นตอนกลางคืนแต่คุณต้องยอมรับว่าในช่วงเวลากลางคืนคุณอาจจะหัวแล่นก็จริงแต่ความคิดด้านลบมันก็จะเข้ามาได้ง่ายด้วยในตอนกลางคืนลองคิดดูนะครับสมมุติว่าคุณผู้ฟังชอบนอนดึกเพราะเป็นคนที่ไม่ได้ดูแลเวลาตื่น7โมงตื่น8โมงถ้าสังเกตดูดีๆช่วงเวลาตอนกลางคืนคุณอาจจะคิดงานไปด้วยแล้วก็ดูทีวีไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กไปด้วย นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่อันตราย การจ้องหน้าจอก่อนนอนคุณภาพการนอนก็ลดลงแล้ว คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่าเดิม พอคุณนอนดึกเกิดอะไรครับ หิวครับ ไปหยิบอะไรมากินครับ ขนมขบเคี้ยวบางคนไปต้มมาม่ากินเลย คือถ้าคุณนอนดึกคุณจะเจอสภาวะแบบนั้น แต่ถ้าคุณตื่นนอนตีห้าคุณก็จะต้องดูแลเวลานอนสักประมาณ3-4ทุ่มคุณก็จะไม่ได้มาเจอกับสภาวะแบบนี้สักเท่าไหร่ เพราะกลางคืนครับเป็นช่วงที่ความชั่วร้ายมักจะเข้ามาครอบงำคน ดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ครับอย่าทำงานสำคัญในช่วงกลางคืนแล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองนอนดึกครับเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ปีศาจในตัวเรามันจะออกมาทีนี้ผมพูดถึงสวิตช์ที่1นะครับการใช้เวลาเตรียม to do list ขอให้รู้ว่าใน1วันมีกิจวัตรอะไรบ้างที่มันสำคัญและคุณจะทำอะไรบ้างในแต่ละช่วงเวลากับการตื่นเช้าถ้าคุณตื่นเช้ามาคุณก็จะมีช่วงเวลาทองในการคิดในการอยู่กับความสงบและที่สำคัญถ้าคุณเป็นคนรักษาการตื่นเช้าเดี๋ยวคุณก็จะเป็นคนนอนเร็วด้วยพอคุณนอนเร็วคุณก็จะไม่ไปเล่นโซเชียลมีเดียก่อนนอนคุณก็จะไม่ไปปล่อยให้ความฟุ้งซ่านเข้ามาในหัวนี่คือเหตุผลที่สำคัญของการใช้เวลาครับส่วนสวิตช์ตัวที่2ครับคำพูดครับคำพูดที่คุณใช้ทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่นคำพูดในแง่ลบสุดท้ายมักจะย้อนกลับมาที่ตัวเราเองครับ เขากล่าวกันว่าคำพูดก่อให้เกิดบุคลิก ส่วนการกระทำเป็นตัวกำหนดลักษณะนิสัย มันจึงเกิดหลักการว่าเราเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยได้ด้วยการเปลี่ยนแปลงการกระทำและการเลือกใช้คำพูดก็ทรงอิทธิพลที่สุดในบรรดาพฤติกรรมทั้งหมดครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองดูว่าในช่วงเวลาที่เจอปัญหาคำพูดที่มันออกมาเป็นแบบไหนเป็นคำพูดในเชิงโทษผู้อื่นหรือเปล่าหรือเป็นคำพูดในเชิงแก้ปัญหา เวลาคุณใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับความสัมพันธ์คุณมักจะพูดเรื่องอะไรซุบซิบนินทาหรือหาแนวทางในการพัฒนาและเติบโตโอ้เป็นอะไรที่สำคัญมากคุณผู้ฟังเพราะว่าคำพูดมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถฟังสามารถสัมผัสได้ผ่านการได้ยินประเด็นก็คือยิ่งใช้คำพูดในแง่ลบเท่าไหร่สมองก็จะยิ่งตอบสนองต่อเรื่องต่างๆในแง่ลบมากขึ้นเท่านั้นทีนี้พอทุกอย่างมันเกิดแนวโน้มด้านลบมากขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตคุณก็จะติดลบตามไปด้วย คุณจะมีมุมมองต่อเรื่องต่างๆในทางลบมากขึ้น เขาจึงบอกไว้แบบนี้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีหรือมองโลกในแง่ร้ายแบบสุดโต่งขนาดนั้น แต่คำพูดที่คุณใช้จะเป็นตัวที่สะท้อนทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ขอนะครับ ขอให้ใช้คำพูดไปในทางบวกเสมอ ผมรู้ครับว่าบางครั้งมันก็ยากมากในช่วงเวลาที่คุณโกรธในช่วงเวลาที่คุณเครียด แต่อย่างน้อยครับ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกปิดปากไว้ไม่ต้องพูดอะไรออกมาก็ได้ครับถือว่าคุณยังสามารถควบคุมปากและลิ้นของตัวเองได้ในช่วงเวลานั้นแต่ถ้าคุณพยายามใช้คำพูดไปในทางบวกคุณจะกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกคุณจะมองหาโอกาสมากกว่ากล่าวโทษปัญหาได้เองยกตัวอย่างนะครับผมว่าอันนี้เป็นเคสสตั๊ดดี้หนึ่งที่เรามักจะเจอกันบ่อยมากหรือบางครั้งเราก็อาจจะเป็นคนนั้นเสียเองคุณผู้ฟังเคยเหนื่อยแล้วเผลอบ่นว่าเหนื่อยว่ะ เหนื่อยจังเลยเคยบ่นแบบนี้ไหมครับเขาบอกว่าให้ลองคิดคำอื่นมาแทนการบอกว่าเหนื่อยจังคุณเชื่อไหมครับว่าสมมติคุณผู้ฟังไปหาใครสักคนแล้วบอกว่าเหนื่อยว่ะคุณจะไม่ใช่คนเดียวที่เหนื่อยแล้วครับทีนี้คนข้างๆจะเหนื่อยกับคุณด้วยโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวดังนั้นลองเปลี่ยนออกมาเป็นรูปแบบนี้ดูครับเช่นทำเต็มที่แล้วหรือมันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะสนุกหรือสงสัยจะทำงานหนักมากเกินไปอาจจะต้องหาเวลาพักผ่อนสักหน่อยแล้ว เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนไปในเชิงบวกมากกว่าเดิม ถึงแม้ลึกๆคุณก็เหนื่อยนั่นแหละครับ แต่คุณมองหาทางที่จะสะท้อนออกมาให้มันไปในทางที่ดีมากขึ้น ทีนี้คุณจะเริ่มมีแรงบันดาลใจโดยที่ไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มรู้สึกมันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะคลายความเหนื่อย หรือคุณอาจจะได้กลับมาทบทวนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อย เห็นไหมครับ แค่คำพูดเองนะครับคำพูดสะท้อนการกระทำและผลลัพธ์ของคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ เอาละครับผมจะจบสวิตช์ตัวที่2ไว้เท่านี้นะครับคำพูดขอให้ใช้ไปในทางที่ดีคำพูดที่คุณใช้ในแต่ละวันขอให้มันเกี่ยวโยงกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากกว่าการว่ากล่าวนินทาผู้อื่นเท่านั้นเลยครับ
สวิตช์ตัวที่3ครับเพื่อนครับความสัมพันธ์รอบตัวประโยคอันคลาสสิกที่ผมจะพูดอยู่เสมอก็คือตัวตนของคุณจะถูกหล่อหลอมไปตามค่าเฉลี่ยคน5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดนี่คือความเป็นจริงครับมันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าตัวคุณผู้ฟังในวินาทีนี้เกิดจากสภาพแวดล้อมด้านความสัมพันธ์ที่คุณใช้เวลาด้วยเขาบอกแบบนี้เลยครับ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่เพื่อนคุณคาดหวังโดยไม่รู้ตัวพิกมาเลียนเอฟเฟกนั่นเองเวลามีใครคาดหวังคุณและคนคนนั้นเป็นคนสนิทกับคุณคุณจะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองให้คล้ายกับความคาดหวังของคนคนนั้นแล้วคุณไม่รู้ตัวด้วยมันเป็นธรรมชาติของสัตว์สังคมครับเพราะสมองของคุณจะปรับตัวไปตามความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับอีกฝ่ายโดยไม่รู้ตัวดังนั้นครับดังนั้นเลือกเพื่อนคบให้ดีไม่อย่างนั้นจิตใจของคุณจะขุ่นมัวได้ปัญหาชีวิต ปัญหาด้านการทำงานส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากงานครับไม่ได้มาจากปัญหาตรงๆแต่มักจะมาจากคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นหรือเขาเกี่ยวข้องกับคุณโดยตรงคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับแม้แต่หน้าตาของคุณนะครับก็ยังเปลี่ยนไปตามคนที่สนิทด้วยพูดง่ายๆนะครับหน้าของคุณจะค่อยๆเหมือนกับเพื่อนที่คบอยู่เพราะมนุษย์เรานั้นจะเรียนแบบหน้าคนที่มองอยู่เป็นประจำโดยไม่รู้ตัวหากคุณผู้ฟังเห็นหน้าเพื่อนคนนี้บ่อยๆ หน้าตาของคุณสีหน้าของคุณจะเปลี่ยนไปคล้ายกับเพื่อนคนนั้นด้วยคุณอาจจะพยายามใช้สีหน้าแบบเดียวกันดังนั้นคนที่อยู่ท่ามกลางเพื่อนดีสีหน้าจะมีเสน่ห์และมีแต่คนดีๆรายล้อมตรงกันข้ามถ้าคุณคบคนไม่ได้เรื่องครับคุณก็จะค่อยๆหมดพลังและกลายเป็นคนไร้เสน่ห์ไปในที่สุดคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจแล้วครับว่าทำไมการเลือกเพื่อนคบมันถึงสำคัญมากสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สอนผมตั้งแต่เด็กๆครับถึงแม้ผมจะไม่ค่อยฟังก็ตาม แต่พอโตมาก็เริ่มเข้าใจแล้วครับว่าทำไมมันถึงสำคัญทีนี้ผมจะมีคู่มือหนึ่งก็คือสมมติคุณผู้ฟังรู้แล้วว่าคุณต้องเลือกเพื่อนคบแต่เผอิญความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ได้เอื้ออำนวยให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นเลยทำอย่างไรได้บ้างบางทีการจะตัดความสัมพันธ์มันก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดใช่ไหมครับและผมก็คงไม่แนะนำให้ทุกท่านทำแบบนั้นกับทุกคนด้วยหนังสือเล่มนี้แนะนำว่าการเลือกคบเพื่อนไม่ได้หมายความว่าคุณต้องส่งข้อความหรืออีเมลตัดความสัมพันธ์กับอีกฝ่าย เพียงแค่บางทีคุณอาจจะหลีกเลี่ยงหรือไม่ได้ติดต่อบ่อยเท่ากับเมื่อก่อนอันนี้แหละครับก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ใช้เวลากับพวกเขามากขึ้นถ้าเรื่องแค่นี้ทำให้ความสัมพันธ์จบลงแสดงว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนแท้หากคุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากหลีกเลี่ยงเขาเพราะเขาทำให้คุณรู้สึกสูญเสียแรงบันดาลใจคุณก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองสุดท้ายแล้วคนที่เราควรดูแลมากที่สุดก็คือตัวเองใช่ไหมครับหรือถ้าหากคุณได้บอกเพื่อนคนนั้นแล้วว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่เขาเป็นแบบนี้ ถ้าเขาเป็นเพื่อนที่แท้จริงมิตรภาพนั้นจะไม่มีวันถูกทำลายด้วยเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นครับเผลอๆเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับคุณได้เสียด้วยและมันเป็นเรื่องที่ดีครับหากคุณรู้สึกว่าในแต่ละปีผ่านไป5 ปีคุณรู้สึกเพื่อนแต่ละคนไม่ใช่คนเดิมเลยคุณไม่ได้พบเพื่อนเดิมๆเลยคุณคบแต่เพื่อนใหม่ๆเขาบอกว่านั่นเป็นสัญญาณที่ดีส่วนหนึ่งนะครับหากยกเว้นเพื่อนสนิทสมัยเรียนเพียงไม่กี่คนคุณอาจจำเป็นต้องเปลี่ยนเพื่อนที่คบเกือบทุกปี เพราะคุณเติบโตและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คนที่คบแต่เพื่อนเดิมๆอาจจะไม่100%แต่มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่เติบโตหรือเปลี่ยนแปลงเลย ดังนั้นระวังเรื่องนี้ให้ดีครับ ทีนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังมาดูว่าแล้วเพื่อนแบบไหนล่ะที่ควรหลีกออกห่างควรปลีกวิเวกประเภทแรกก็คือเอาแต่พร่ำบ่นเพราะแค่คำบ่นนะครับเพียงแค่คุณฟังมันก็เป็นโทษแล้ว หากเพื่อนหรือคนรอบตัวของคุณเอะอะก็บ่นเอะอะก็นินทาต่อให้คุณจะไม่ได้ไปร่วมวงสนทนาด้วยแต่ถ้าคุณได้ยินบ่อยๆมันก็เป็นโทษกับตัวคุณนะครับคือผมมีโอกาสได้เรียนรู้ปรัชญาหนึ่งครับเขาบอกว่า hell is other people คนอื่นคือนรกเดี๋ยวตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังวิธีเดียวที่จะรักษาอัจฉริยภาพของตัวเองไว้ได้ก็คือการเลือกที่จะอยู่คนเดียวเพราะคือก็ต้องยอมรับว่าเวลาคุณไปเจอคนข้างนอกไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะสมกับคุณบางคนอาจจะพูดจาทำให้คุณขุ่นเคืองใจด้วยโดยไม่รู้ตัวหากการคบกับผู้อื่นทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่คนอื่นคาดหวังทางเดียวที่จะไม่ทำให้ตัวตนของคุณหรือลักษณะนิสัยเฉพาะของคุณหายไปก็คงมีแค่การอยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่ในชีวิตจริงเราก็คงไม่สามารถที่จะปลีกตัวออกห่างจากมนุษย์ได้100%เพราะเราเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมครับเราก็ต้องมีการเข้าหาคนบ้างดังนั้นอย่างน้อยเลือกเพื่อนคบแบบนี้ครับหากอยากเป็นคนฉลาดก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนฉลาดหากอยากเป็นคนทำงานเก่งก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือเรียนรู้กับคนที่ทำงานเก่งลองไปขอคำแนะนำเขาบ่อยๆหากอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ทำกิจการของตัวเองไปเรียนรู้จากเขาขอคำแนะนำจากเขาหาเวลากินข้าวกับเขาบ้างแทนที่จะใช้เวลาไปกินข้าวกับคนที่เอาแต่พร่ำบ่นถึงเจ้านายตอนไปดื่มแน่นอนครับบางครั้งการไปอยู่ร่วมกับวงนินทามันก็ทำให้คุณรู้สึกสนุกมันสบายใจแต่ถ้าคุณอยู่บ่อยๆคุณก็จะกลายเป็นคนแบบนั้นด้วยตรงนี้แหละครับคุณก็จะต้องเลือกแล้วว่าคุณอยากจะเป็นใครในอนาคตต่อจากนี้กับอีกข้อหนึ่งครับผมว่าเป็นเคล็ดลับที่ดีมากเลยหาเพื่อนใหม่ด้วยการเปลี่ยนจังหวะการใช้ชีวิตครับยกตัวอย่างหากคุณดำเนินชีวิตแบบจำเจคุณก็จะได้เพื่อนเดิมๆไปตลอดคนที่ทำงานดึกดื่นก็จะเจอแต่คนที่ออกไปกินข้าวเวลานั้นใช่ไหมครับหรือคนที่ทำงานในวันเสาร์อาทิตย์ก็คงยากที่จะได้เที่ยวกับเพื่อนที่ไม่ได้หยุดวันธรรมดาเหมือนกันเราจะได้คบกับคนที่มีตารางชีวิตตรงกับเราครับส่วนใหญ่ดังนั้นลองใช้ทริคนี้ได้นะครับหากคุณต้องการพบกับคนประสบความสำเร็จผมได้ย้ำบ่อยครับคนที่ประสบความสำเร็จคนที่เป็นประธานบริษัทคนที่เป็นผู้นำเขามักจะทำไมครับตื่นเช้าครับและช่วงเช้าเขาทำอะไรครับบางทีเขาอาจไปโรงแรมเขาอาจจะไปเข้าฟิตเนสบางทีเขาอาจจะพักอยู่ใกล้ๆคุณแล้วแถวนั้นมันมีฟิตเนสเขาก็อาจจะไปฟิตเนสในช่วงเช้าก็ได้แล้วทีนี้ถ้าคุณอยากจะสานสัมพันธ์กับคนที่มีความสามารถขนาดนั้นลองเปลี่ยนให้ตัวเองมีกิจวัตรคล้ายกับเขาดูก็ได้แล้วคุณจะพบเจอพวกเขาบ่อยขึ้นพอคุณพบเจอเขาบ่อยๆเดี๋ยวโชคชะตาจะนำพาให้คุณได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาเองเห็นไหมครับโอ้ผมว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมชอบมากเลยเพราะฟิตเนสช่วงเวลาก่อนไปทำงานครับช่วงเช้ามักจะเป็นช่วงเวลาที่ผู้เชี่ยวชาญหรือนักบริหารเก่งๆมักจะเลือกไปออกกำลังกายก่อนเริ่มงานเอาละครับมาถึงเช็คพอยท์ที่3แล้วนะครับคุณเปลี่ยนไปตามที่คนอื่นต้องการโดยไม่รู้ตัวดังนั้นย้ำอีกครั้งครับเลือกคนที่จะคบให้ดีต่อไปสวิตช์ที่4ครับสิ่งของครับสิ่งของที่คุณมีหรือสิ่งของที่คุณปรารถนาทำไมสิ่งของจึงสำคัญในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ประสบความสำเร็จนิสัยจะเปลี่ยนไปตามสิ่งของที่คุณสัมผัสยกตัวอย่างเช่นหากสิ่งของใดก็ตามเป็นสิ่งของที่มีคุณค่ากับคุณมากหากเป็นปากกานั้นเป็นปากกาที่คุณตั้งใจเก็บเงินซื้อมาและเป็นปากกาที่แพงมากเพราะคุณเชื่อว่าลายเซ็นของคุณมีมูลค่าหรือคุณใช้ปากกานี้ในการสร้างตัวตนหรืองานเขียนออกมาทุกๆครั้งที่คุณจับปากกานั้นความรู้สึกมันจะแตกต่างจากการที่คุณไปจับปากกาอันละ5 บาท10 บาทแน่นอนหรือเครื่องแต่งกายของคุณเวลาคุณไปงานที่สำคัญหากคุณเป็นคนไม่ดูแลเสื้อผ้าของคุณเลยเชื่อไหมครับว่าความภาคภูมิใจมันจะลดลงมาด้วยในขณะที่คุณเป็นคนที่ดูแลเครื่องแต่งกายไปงานสำคัญถ้าเป็นผู้ชายก็เตรียมสูทเตรียมเนคไทขัดรองเท้าอย่างดีคุณจะรู้สึกมั่นใจเพราะคุณดูแลสิ่งของของคุณผมไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นสิ่งของที่แพงนะครับแต่จะต้องเป็นสิ่งของที่คุณดูแลหากคุณเป็นคนที่ดูแลข้าวของเครื่องใช้ของตัวเองนิสัยของคุณจะเปลี่ยนไปตามข้าวของเครื่องใช้เหล่านั้นด้วยผมว่านี่มันมหัศจรรย์มากครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้ราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ผมจะดูแลเขาอย่างดีเพราะผมมองว่าเขาเป็นเครื่องมือที่ทำให้ผมสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ความรู้สึกที่จับมันก็จะไม่เหมือนกับการที่ผมไม่ได้ดูแลคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เลยปล่อยให้มันพังไปเรื่อยๆเห็นไหมครับการดูแลข้าวของเครื่องใช้เป็นอะไรที่สำคัญมากกับข้อที่2คุณจะเปลี่ยนไปเมื่อข้าวของลดลงข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความเรียบง่ายครับจริงอยู่ครับการมีของที่สำคัญในชีวิตมันจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้สะดวกสบายมากขึ้นแต่ถ้าคุณมีของที่มากเกินไปมันจะกลายเป็น diminishing return ครับคุณจะรู้สึกยุ่งเหยิงคุณจะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันรกมากเหลือเกินเพราะบางทีเวลาเรามีความทุกข์อาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราขาดบางสิ่งบางอย่างแต่มันอาจจะตรงกันข้ามครับเรามีสิ่งของบางอย่างมากจนเกินไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำไมดังนั้นครับอันนี้จะเป็นอีกคำแนะนำหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงตัวเองลดข้าวของลงการเพิ่มเข้าของเครื่องใช้เป็นเหมือนการเพิ่มความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจคุณมีเสื้อผ้าเต็มตู้เลยแต่ก็เกิดสภาวะที่ว่าวันนี้จะใส่อะไรดีและสมาธิคุณก็หลุดสมาธิของคนเราหลุดได้ง่ายมากครับเมื่อมีสิ่งของมากก็ทำให้เสียเวลาและแรงกายไปกับต้นทุนในการจัดการและการเลือกในเชิงจิตวิทยาอธิบายเรื่องนี้ได้ด้วยแนวคิดความย้อนแย้งครับความย้อนแย้ง The Paradox of Choice ครับในหนังสือ The Art of Choosing เขาบอกว่ายิ่งคนเรามีทางเลือกมากเท่าไหร่คุณจะรู้สึกเลือกยากและปวดหัวมากขึ้นใช่ครับปวดหัวมากขึ้นครับไม่นำซ้ำครับหลังจากที่คุณเลือกแล้วมันอาจจะยังทำให้คุณรู้สึกเสียดายตัวเลือกที่ไม่ได้เลือกมากขึ้นด้วยดังนั้นยิ่งมีตัวเลือกมากคุณอาจจะยิ่งมีความทุกข์มากตามผมจึงได้ข้อคิดมา2ข้อครับข้อคิดที่
ดูแลสิ่งของที่คุณใช้ให้ดีครับกับ2อย่ามีของเยอะเกินไปตามแบบฉบับของคุณมาริเอะคอนโดครับหากคุณจับอะไรแล้วมันไม่สปาร์กโยนเข้ากองถังขยะไปได้เลยครับต่อไปครับผมจบที่เช็คพอยท์ที่4เช็คพอยท์ที่5ครับสภาพแวดล้อมครับสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมที่ดีควรเป็นแบบไหน แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันตรงนี้ครับ สภาพแวดล้อมเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมของคุณ มนุษย์จะเปลี่ยนไปตามแรงกดดันทางสังคมและสภาพแวดล้อมครับ หากสภาพแวดล้อมเป็นเหตุผลให้คุณไม่อยากเปลี่ยนแปลงหรือลงมือทำอะไรไม่ได้ บางทีการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอาจจะทำให้คุณเริ่มต้นลงมือทำก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณผู้ฟังอยากจะดูแลอาหารการกินของตัวเอง แต่ตู้เย็นเปิดไปเจอแต่ขนมนมเนยอาหารที่อุดมไปด้วยไขมันและน้ำตาลมันก็จะเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับที่คุณจะดูแลอาหารการกินของตัวเองหรือหากคุณอยากจะออกกำลังกายแต่คุณไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าไม่ได้เตรียมรองเท้าตั้งแต่ก่อนนอนสภาพแวดล้อมมันก็ไม่เอื้ออำนวยใช่ไหมครับและอีกตัวอย่างหนึ่งคลาสสิกสุดครับคุณผู้ฟังทำงานเดินไปที่โต๊ะตัวเอง โต๊ะรกไปหมดเลยกองกระดาษวางเต็มของวางกระจัดกระจายไปหมดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับคุณรู้สึกฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่อยากทำงานแล้วจัดโต๊ะแล้วกว่าคุณจะจัดโต๊ะเสร็จคุณก็หมดแรงแล้วในขณะที่อีกรอบหนึ่งคุณเดินไปที่โต๊ะทุกอย่างถูกจัดข้าวของไว้อย่างดีพร้อมที่จะเริ่มต้นทำงานแบบไหนดีกว่ากันครับเห็นไหมครับเพียงแค่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนสภาวะภายในของคุณ มันก็เปลี่ยนไปด้วย ผมว่าอันนี้มันเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะเอาไปใช้ในทางที่ดี หรือถ้าไม่ใช้เลยมันก็จะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคุณก็ได้ ต่อไปผมจะให้เคล็ดลับให้คุณผู้ฟังจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวของตัวเองนะครับ หากคุณผู้ฟังอยากตื่นเช้าผมจะเริ่มแต่ตอนเช้าเลย หากอยากตื่นเช้านะครับเคล็ดลับที่ผมใช้แล้วมันได้ผลมาก ให้แอร์มันปิดก่อนตื่นสัก1 ชั่วโมงครับ เชื่อผมครับอันนี้ได้ผลมาก ถ้าคุณผู้ฟังตื่นมาแล้วแอร์ยังเปิดอยู่คุณเจอสภาพอากาศเย็นการจะลุกไปปิดแอร์มันยากมากเลยสุดท้ายคุณกดปุ่มสนุดแล้วก็นอนต่อแต่ถ้าแอร์มันปิดแล้วคุณอาจจะเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มออกโดยเฉพาะประเทศไทยครับอันนี้ร้อนจริงครับคุณก็จะรู้สึกว่าโอเคลุกดีกว่าเพราะมันนอนต่อไม่ได้อันนี้คือเปลี่ยนสภาพอากาศตอนทำงานลองทำให้โต๊ะว่างหรือก่อนจะไปทำงานถ้าคุณอยากออกกำลังกายลองเตรียมเสื้อผ้ากับรองเท้าให้อยู่ในจุดที่คุณหยิบง่ายๆอย่างน้อยมันก็สามารถเพิ่มแนวโน้มหรือแรงบันดาลใจให้คุณได้ทีละเล็กทีละน้อยหากอยากดูแลอาหารการกินเตรียมอาหารได้หรือเปล่าในตู้เย็นขอให้มีอาหารที่ไปในแนวทางเฮลตี้ได้หรือเปล่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายขอให้คุณดูแลให้สะอาดแล้วใส่ให้ถูกกาลเทศะถูกสถานที่และถูกเวลาเท่านั้นได้หรือเปล่าเพียงแค่นั้นแหละครับก็เป็นสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อความสำเร็จของคุณได้แล้วก่อนนอนแทนที่จะเอาโทรศัพท์มาวางไว้ใกล้ๆลองเอาหนังสือที่คุณอยากอ่านเพื่อพัฒนาตัวเองมาวางแทนได้หรือเปล่าเห็นไหมครับคุณควบคุมได้หมดเลยคุณผู้ฟังสามารถควบคุมชีวิตได้มากกว่าที่ตัวเองคิดครับนี่คือสวิตช์ที่5ครับสภาพแวดล้อมสวิตช์ที่6รูปลักษณ์ภายนอกเรากำลังมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับรูปลักษณ์ภายนอกในที่นี้ก็คือบุคลิกรูปร่างหน้าตาการแสดงออกการที่คุณมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นคุณเป็นอย่างไรมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนมนุษย์ก็จะตัดสินกันที่ภายนอกอยู่เสมอเป็นจุดแรกเมื่อคุณเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกคนรอบข้างก็จะปฏิบัติตัวกับคุณไม่เหมือนเดิมเขากล่าวกันว่าเวลาสัมภาษณ์เข้าทำงานในบริษัทใหญ่นะครับผู้สัมภาษณ์จะตัดสินใจว่าจะรับหรือไม่ภายในเวลาไม่ถึง10 วินาทีภายในเวลาแค่นี้คุณย่อมไม่มีทางรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายภายในได้อย่างแน่นอนยกเว้นเสียแต่ว่าการตัดสินกันตั้งแต่ภายนอกเขาตัดสินกันแค่นั้นครับสัญชาตญาณครับสัญชาตญาณที่ว่านี้ก็คือการตัดสินจากข้อมูลที่ได้รับในตอนที่เห็นครั้งแรก first impression นั่นเองผมอาจจะไม่ได้ให้เคล็ดลับที่มันลงลึกขนาดนั้นนะครับเรามาเริ่มเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกจากสิ่งที่มีพื้นที่มากที่สุดก่อนอย่างแรกเลยคือสีสันเสื้อผ้าของคุณกับอย่างที่2คือใบหน้าของคุณครับสีเสื้อผ้าเป็นส่วนที่ครอบครองพื้นที่มากที่สุดในบรรดารูปลักษณ์ภายนอกทั้งหมดมันจึงมีอิทธิพลมากหากใส่เสื้อสีแตกต่างจากเดิมรูปลักษณ์ภายนอกก็อาจจะเปลี่ยนไปทันทีส่วนการเลือกสีถ้าเป็นไปได้ก็เลือกสีที่ตรงข้ามกับสีที่ใส่ประจ
ก็จะเห็นความแตกต่างเองว่าคุณเหมาะกับสีอะไรยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะเป็นคนที่เหมาะกับสีโทนร้อนโทนร้อนก็จะเป็นสีส้มสีแดงเพราะสีผิวของผมมันเหมาะกับโทนนั้นครับกับบางคนอาจจะเหมาะกับสีโทนเย็นอาจจะเป็นเอิร์ธโทนสีน้ำตาลอ่อนสีเขียวอ่อนอันนี้คุณผู้ฟังจะต้องหาด้วยตัวเองครับส่วนการเลือกเครื่องแต่งกายนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้ลงลึกมากขอให้ถูกเวลาและโอกาสก็พอสำหรับผู้ชายนะครับผมก็จะแนะนำว่าถ้าอยู่ในวัยทำงานขอให้เตรียมชุดสูทไว้สักชุดหนึ่งเป็นชุดที่คุณตัดมาพอดีตัวอาจจะไม่ต้องแพงมากก็ได้ครับแต่มันจะทำให้คุณมีเสื้อเกราะเวลาที่คุณจะต้องไปทำงานที่สำคัญคุณจะดูเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นส่วนชุดประจำวันหรือชุดที่ท่องเที่ยวพบปะผู้คนทั่วไปพอดีตัวครับ fit is king ครับใส่ให้พอดีตัวเสื้อไม่หลวมหรือไม่ขับจนเกินไปกางเกงเอวไม่หลุดขาไม่ยาวจนเกินไปหากมันใหญ่ขนาดนั้นลองไปซื้อใหม่ก็ได้ครับเพราะมันคุ้มค่ามากกว่าที่จะสร้างตัวตนของคุณให้โดดเด่นออกมาผ่านรูปลักษณ์ภายนอกกับส่วนต่อไปครับคือใบหน้าครับอันนี้คุณผู้หญิงหลายท่านน่าจะรู้ดีกว่าผมเยอะเลยการเปลี่ยนบริเวณใบหน้าอย่างแรกเลยคือทรงผมครับทรงผมแบบไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดถ้าเป็นผู้ชายก็คืออย่าปล่อยให้มันยาวเฟื้อยมากถ้ามันยาวก็แค่ไปตัดหนวดโอ้โหคือต้องยอมรับว่าผู้ชายนะครับในการทำงานการโกนหนวดเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยสำหรับคุณผู้หญิงผมไม่สามารถแนะนำได้จริงๆครับสำหรับท่านผู้หญิงนะครับหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าแค่ลองเปลี่ยนวิธีแต่งหน้าก็ได้ครับหากต้องการเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นหากใครไม่เคยฝึกการแต่งหน้าเลยสำหรับผู้หญิงผมว่าสำคัญนะครับการแต่งหน้าเวลาออกงานที่สำคัญเพราะการเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกในส่วนที่สร้างความประทับใจได้มากมันก็คือใบหน้านั่นเองคือผมชอบส่วนนี้มากเลยเขาอธิบายเรื่องของการเลือกเครื่องแต่งกายการแต่งตัวไว้ดีมากนะครับหลังจากเปลี่ยนแล้วคุณต้องตอบให้ได้ก่อนคุณอยากมีภาพลักษณ์ออกมาแบบไหนแล้วค่อยเลือกการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกแบบนั้นเลยครับยกตัวอย่างนะครับหากคุณต้องการเป็นนักธุรกิจการใส่สูทอย่างประณีตมันก็เป็นเรื่องสำคัญหรือถ้าคุณเป็นเซเลบริตี้หรือต้องมีคนเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นในโลกออนไลน์การแต่งตัวให้โดดเด่นออกมาก็อาจจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณมีสีสันที่แปลกตาแล้วก็ต้องแหวกแนวระดับหนึ่งคุณก็อาจจะได้รับความนิยมมากขึ้นด้วยนั่นเองดังนั้นมันจะไม่ได้มีสูตรตายตัวขนาดนั้นแต่สำหรับตัวผมเองผมก็อาจจะเป็นแนวธุรกิจนั่นเองครับเพราะออกไปเจอผู้บริหารออกไปเจอลูกค้าบ่อยทีนี้ผมวางเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกไว้นะครับสวิตช์ที่6มาถึงสวิตช์สุดท้ายแล้วครับ you are what you eat ครับอาหารสำคัญขนาดไหนมันสำคัญถึงขนาดที่ว่ามันจะกำหนดเลยว่าในสิ้นสุดวันนั้นคุณจะพึงพอใจกับตัวเองหรือเปล่าอาหารครับอย่างแรกเลยก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์ผมจะเรียกชื่อว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วกันครับอาหารฟาสต์ฟู้ดทำให้คนขี้เกียจผมไม่ได้ว่านะครับหนังสือเล่มนี้เขียนไว้เขาบอกว่าการกินเป็นพฤติกรรมที่มาจากความต้องการพื้นฐานของมนุษย์กินเพื่ออยู่นั่นเองแต่ทุกวันนี้คือเราอาจจะอยู่เพื่อกินบ้างในบางเวลาการรับรู้รสอาหารของมนุษย์แหลมคมมากขึ้นเรื่อยๆการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสิ่งที่กินจะมีผลต่อการสร้างร่างกายและจิตใจของมนุษย์ทั้งยังส่งผลต่อการกระทำด้วยลองสังเกตดูนะครับมื้อไหนที่คุณกินอาหารที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เต็มไปด้วยน้ำตาลเต็มไปด้วยไขมันเมื่อกินเสร็จอยู่ดีๆคุณก็จะรู้สึกผิดหรือคุณก็จะรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวแปลกๆและคุณก็ตอบไม่ได้ด้วยว่าทำไมแต่ในอีกมื้อหนึ่งคุณกินอาหารที่มีประโยชน์มีสลัดมีข้าวสวยที่มันก็ไม่ได้เยอะเกินไปมีโปรตีนที่พอเหมาะพอดีเมื่อคุณกินเสร็จคุณจะรู้สึกสบายเนื้อสบายตัวคุณรู้สึกพึงพอใจกับตัวเองแปลกๆนั่นแหละครับอาหารมีผลต่อความพึงพอใจในชีวิตด้วยเขาจึงแนะนำเลยครับว่าถ้าคุณกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเป็นประจำถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นผมพูดได้ไหมเนี่ยถ้าเป็นอาหารเช้าที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์มีไขมันมีมันเยอะขอแนะนำให้เลิกก่อนครับลองเปลี่ยนก่อนก็ได้มันจะเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงตัวเองกับอีกคำแนะนำหนึ่งครับลองทำอาหารรับประทานเองครับเพราะมันสามารถทำให้คุณควบคุมปริมาณอาหารได้แล้วไม่ว่าอาหารนั้นจะรสชาติจะเป็นอย่างไรก็ตามคุณก็จะรู้สึกอร่อยเพราะมันเป็นฝีมือของคุณเองผมว่าการทำอาหารเองมันทำให้คุณประหยัดแล้วก็สามารถ
เลือกสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับแน่นอนว่าเราทุกคนต่างอยากจะดูแลอาหารเราอยากจะหุ่นดีแต่บางทีเราไม่สามารถทำอาหารได้ต้องไปเลือกข้างนอกและแน่นอนครับอาหารข้างนอกเขาก็ทำมาเพื่อเน้นรสชาติเป็นหลักเขาไม่ได้สนว่าสารอาหารมันจะดีเลิศขนาดไหนแต่การทำอาหารกินเองจะมากลบอุปสรรคตรงนี้ครับกับอีกคำแนะนำหนึ่งครับบันทึกการกินหรือบันทึกปริมาณแคลอรี่ที่คุณรับเข้าไปในแต่ละวัน อันนี้ผมทำมาหลายปีมากคิดว่าน่าจะเกิน5ปีแล้วก็คิดว่าอาจจะทำไปทั้งชีวิตเลยเพราะมันมีผลในการควบคุมปริมาณอาหารของตัวเองในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ก็มีคุณผู้ฟังเลือกได้ครับอาหารมื้อไหนมีปริมาณแคลอรี่เท่าไหร่มีสารอาหารมากน้อยเพียงใดหากคุณรู้แบบนี้แหละครับวันไหนที่คุณรู้สึกว่าไกลเกินแล้วนะหรือวันนี้โอ้โหปริมาณอาหารน้อยมากเลยคุณก็จะเริ่มบีบบังคับให้ตัวเองควบคุมปริมาณอาหารให้มันดีมากกว่าเดิมเพราะคุณได้บันทึกเอาไว้ก่อนแล้วไงครับนี่แหละครับก็เป็นสวิตช์ทั้ง7ที่ผมนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังครับตั้งแต่เรื่องของการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เรื่องของความสัมพันธ์รอบตัวเรื่องของข้าวของเครื่องใช้การดูแลสิ่งของของตัวเองสวิตช์ที่5คือสภาพแวดล้อมรอบตัวของคุณสวิตช์ที่6รูปลักษณ์ภายนอกและสวิตช์ที่7เป็นอาหารนะครับและจริงๆยังมีอีกหลายส่วนเลยที่ผมไม่ได้นำมาสรุปจากหนังสือเล่มนี้และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับหนังสือเล่มนี้ควรค่าแก่การอ่านจริงๆครับอ่านสนุกมากและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณผู้ฟังได้แน่นอนในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมก็ขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับขอให้ทุกท่านเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จครับสวัสดีครับ